ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับสวัสดีแฟนลิเวอร์พูลทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ข่าวลิเวอร์พูลล่าสุดประจำวันที่16กันยายน2019รอบเช้านี้จะมีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างนั้นเชิญไปรับชมกันได้เลยครับมาเน่เปิดใจคืนดีกับซาร่าแล้วเดอะคอปไปฟังความจริงจากปากของซาดิโอ มาเน่หลังเจ้าตัวออกมาเปิดใจในเรื่องที่ทะเลาะกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์เมื่อเดือนที่แล้วซาดิโอ มาเน่ปีกความเร็วสูงของลิเวอร์พูลยืนยันว่าลืมเรื่องราวที่เคยทะเลาะกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ดาวเตะชาวอียิปต์ออกไปจากหัวสมองหมดแล้วหลังเปิดใจเคลียร์กันเรียบร้อยและตอนนี้ก็กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิมเหตุรอยร้าวระหว่างซาดิโอ มาเน่กับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์นั้นเกิดขึ้นในจังหวะที่ดาวเตะชาวเซเนกัลถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่ชนะเบอร์ลี่ 3-0 เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก่อนแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงและบ่นไม่หยุดเมื่อเข้าไปที่ซุ้มม้านั่งสำรองเนื่องจากโกรธที่สตาร์ชาวอียิปต์ไม่ยอมส่งบอลให้ยิงประตูหลายต่อหลายครั้งซาดิโอ มาเน่ให้สัมภาษณ์กับการนันฟรุตสื่อของฝรั่งเศสหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด3-1เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าปัญหากับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์น่ะหรอผมลืมไปหมดแล้วมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลบางครั้งคุณก็ต้องพูดกันแบบตัวต่อตัวบางครั้งมันก็เกิดขึ้นเหมือนกันเวลาที่ผมไม่ยอมจ่ายบอลแต่ตอนนี้พวกเราคืนดีกันแล้วและกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีกันเหมือนเดิมเหมือนอย่างที่เป็นมาก่อนหน้านี้ปีกชาวเซเนกัลที่ทำไปได้2ประตูในเกมชนะสาริกาดงนิวคาสเซิลกล่าวในเวลานี้ลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังเก็บไปแล้ว15คะแนนเต็มจาก5นัดโดยโปรแกรมนัดต่อไปจะต้องบุกไปเยือนนาโปลีในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม E นัดแรกในวันอังคารที่17กันยายนนี้พี่บิ๊กเชื่อแม็กควายยังไม่เทียบชั้นฟานไดค์อเดบาโย อาควินเฟนว่านักฟุตบอลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกป้องปากเตือนแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงไม่ได้เห็นแฮร์รี่แม็กควายปราการหลังเจ้าของสถิติโลกเก่งขึ้นมาในระดับเดียวกับเวอร์จิล ฟานไดค์ของลิเวอร์พูลดาวเตะทีมชาติอังกฤษกลายเป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกหลังจากที่ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวสูงถึง80ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอาควินเฟนว่าที่ตอนนี้อยู่กับวีคอมเปิดเผยว่าเขาเคยดวลกับแม็กควายสมัยที่อยู่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและถึงแม้ว่าจะเป็นคู่ต่อกรที่แข็งแกร่งแต่คงจะไม่เท่ากับดาวเตะชาวดัตช์อย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ผมจำได้นะว่าแฟนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหัวเราะร่าฮาแตกตอนที่ลิเวอร์พูลซื้อเวอร์จิล ฟานไดค์มาร่วมทีมจากนั้นพวกเขาก็ดันไปซื้อแฮร์รี่แม็กควายเข้ามาซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีนะถ้าหากพวกคุณอยากจะจ่ายเงินสูงขนาดนั้นผมคิดว่าพวกเขาคงจะคิดว่าปัญหาทั้งหมดทั้งมวลของทีมนั้นได้รับการแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วผมเคยเจอกับแม็กควายตอนที่เขายังหนุ่มแน่นผมจะไม่โกหกหรอกนะว่าเขาเก่งกาจจริงๆเขายังหนุ่มแต่มีความกระหายเขายังเก่งในการใช้หัวด้วยเขาเอาชนะผมในการเล่นลูกกลางอากาศเขามีความแข็งแกร่งอย่างมากเลยนะแต่สำหรับตัวผมแล้วผมคิดว่าเวอร์จิล ฟานไดค์คือทุกอย่างเขาฉลาดกว่าและสามารถเอาชนะได้ในเรื่องของลูกกลางอากาศและยังในการแข่งขันเรื่องความเร็วด้วยในตอนนี้เขาคือกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกสำหรับผมแล้วเขาน่าจะเป็นบททดสอบที่ยากเย็นยิ่งกว่าแต่หากเราได้เจอกันในจังหวะ50-50ก็เสียใจด้วยฟานไดค์คาจะล้มนายอย่างแน่นอนอาเดบาเย่ อาควินเฟนว่านักฟุตบอลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกให้สัมภาษณ์เจอร์เก้น คล็อปยอมรับคิดมาน้อยไปหน่อยจับมาเน่ยืนหอกสุดท้ายนิวคาสเซิลตั้งรถบัสเจอร์เก้น คล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่ามันเป็นความคิดของตัวเขาเองที่จับเอาดีวอก โอริกี้ทางไปเล่นทางด้านซ้ายและให้ซาดิโอ มาเน่หุบเข้ามาตรงกลางพร้อมหวังว่าอาการของดีวอก โอริกี้จะไม่หนักหนาสาหัสจนเกินไปเป็นที่ฮือฮาพอสมควรเมื่อในเกมที่ลิเวอร์พูลบทเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้3-1ช่วงต้นเกมเจอร์เก้น คล็อปได้ตัดสินใจ
ให้โอริกี้ถ่างไปเล่นด้านซ้ายซึ่งสลับกับซาดิโอมาเน่ที่ไปเล่นตรงกลางแทนอย่างไรก็ตามดีวอกโอริกี้ก็มีอาการบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในนาทีที่ 37 แล้วก็เป็นทางโรเบโต ฟิมิโนลงมาแทนและหลังจากนั้นรูปเกมของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงมันน่าเสียดายเหมือนกันที่ดีวอกโอริกี้มีอาการบิดที่ข้อเท้านิดหน่อยและจำเป็นจะต้องออกมาจากสนามเราหวังว่ามันจะไม่ร้ายแรงอะไรซึ่งผลการสแกนครั้งแรกที่ออกมามันดูไม่ได้ซีเรียสนะและผมหวังว่าเขาจะโอเคแท็กติกนั้นมันเป็นการตัดสินใจของผมเองนี่แหละที่ให้เขาเล่นอยู่ทางด้านซ้ายและให้ซาดิโอมาอยู่ตรงกลางเราเคยเห็นว่ามันเข้าท่ามาก่อนแต่มันใช้ไม่ได้สำหรับเกมในวันนี้เมื่อเจอฝ่ายตรงข้ามเล่นแบบรับลึกนั่นคือเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเกมออกไปเจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์มูรินโญ่วิเคราะห์หงส์และเรือใบเหนือกว่าทีมอื่นในลีกเพราะอะไรโชเซ่ มูรินโญ่ยอดกุนซือชาวโปรตุเกสออกมาวิเคราะห์อย่างเห็นภาพชัดเจนว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลสองยอดทีมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข็งแกร่งเหนือกว่าคู่แข่งทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างชัดเจนขนาดนี้สิ่งที่ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลเหนือกว่าทีมอื่นในลีกแบบห่างไกลขนาดนี้ได้ก็คือความแข็งแกร่งของโครงสร้างทั่วทั้งสโมสรโชเซ่ มูรินโญ่เดอะสเปเชียลวันกล่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเจ้าของสโมสรที่ร่ำรวยมหาศาลผู้อำนวยการก็มีประสบการณ์สูงทำงานเก่งเป็นเลิศรองลงมาก็เป็นเป๊ป การ์ดิโอลาและทีมงานระดับคุณภาพตามมาด้วยกลุ่มผู้เล่นชั้นยอดแค่พูดขึ้นมาก็เห็นภาพแล้วว่ามีความกลมกลืนลื่นไหลเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเสน่ห์มนต์ขลังคุณภาพการเข้าอกเข้าใจและแบ่งปันไอเดียเพื่อนำทีมก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคตขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นมีความโดดเด่นอยู่ที่ตัวของเจอร์เก้นคล็อปเป็นหลักซึ่งชายคนนี้แข็งแกร่งหนักแน่นมั่นคงและสามารถรักษาเสถียรภาพเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องในทุกภาคส่วนของสโมสรโชเซ่ มูรินโญ่ยอดกุนซือชาวโปรตุเกสให้สัมภาษณ์ลาลาน่าเผยไม่กังวลเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่หงส์แดงอาดัม ลาลาน่ากองกลางของลิเวอร์พูลยอมรับว่าถึงแม้จะยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในช่วงที่ผ่านมาเลยโดยได้รับโอกาสเพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้นในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เซนอลได้ 3-1 เมื่อเดือนก่อนแต่เขาก็ยังไม่ได้รู้สึกกังวลกับสถานภาพและอนาคตของตัวเองแต่อย่างใดคำว่ากังวลอาจจะไม่ใช่คำพูดที่ถูกต้องนักแน่นอนว่าคนเรามักจะคิดล่วงหน้าและชอบที่จะวางแผนเอาไว้ในระดับหนึ่งแต่ผมก็ไม่ได้ไปคิดมากเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของตัวเองการรักษาความฟิตและทำงานหนักเท่าที่จะทำได้คือสิ่งที่ผมคิดอยู่ตลอดเวลานอกนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของมันไปมิดฟิลด์วัย 31 ปีซึ่งสัญญาของเขากับสโมสรจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้ากล่าวผมมีความสุขรู้สึกว่าฟิตและแข็งแรงขึ้นแต่ถ้าผมต้องการที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ดีที่สุดในยุโรปเช่นนี้ผมจำเป็นจะต้องพัฒนาตัวเองและนั่นคือสิ่งที่ผมพบว่ามันเป็นเรื่องยากตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้ผมไม่สามารถแสดงสิ่งเหล่านั้นออกมาได้ผมไม่สามารถเป็นนักเตะคนเดิมได้ผมจำเป็นจะต้องเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะทีมของพวกเรามีการพัฒนาขึ้นไปมากแล้วอาดัม ลาลาน่ากองกลางของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์โอกาสมาแล้วบริลสเตอร์ยิ้มโอริกี้เดี้ยงรับอานิสงส์เต็มๆเรียน บริลสเตอร์แข้งสำรองของหงส์แดงลิเวอร์พูลแอบยิ้มที่ดีวอกโอริกี้ต้องเจอโรคเดี้ยงเล่นงานเพราะเจ้าตัวจะได้รับอานิสงส์ในเรื่องของโอกาสไปด้วยเรียน บริลสเตอร์กองหน้าดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย 19 ปีของหงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมเลื่อนขั้นเป็นแข้งสำรองในฐานะตัวเลือกอันดับแรกของแผงแดนหน้าเพื่อเป็นอะไหล่ของ3ประสานในแนวรุกอย่างซาดิโอ มาเน่ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และโรเบโต ฟิมิโนเพราะได้รับอานิสงส์จากอาการบาดเจ็บตรงบริเวณข้อเท้าของดีวอกโอริกี้หัวหอกทีมชาติเบลเยียมในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้3-1เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของหงส์แดงลิเวอร์พูลวางตัวดีวอกโอริกี้ให้เป็นแข้งสำรองตัวเลือกอันดับหนึ่งในแดนหน้าและเพิ่งจะตัดสินใจส่งลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมล่าสุด
เนื่องจากโรเบโต ฟิมิโนดาวเตะทีมชาติบราซิลมีปัญหาเรื่องของสภาพความฟิตแต่ก็ดันโชคร้ายเจอโรคเลี่ยงเล่นงานก่อนที่จะต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหนงานนี้จึงเป็นโอกาสของบิลสเตอร์ที่น่าจะมีลุ้นลงสนามเพื่อได้รับโอกาสแจ้งเกิดแบบเต็มตัวสักทีเพราะเจ้าตัวยังไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เลยแม้แต่นัดเดียวรีอาน บิลสเตอร์เพิ่งลงเล่นให้กับทีมสำรองของหงส์แดงลิเวอร์พูลในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในนัดที่เปิดบ้านเสมอกับดาร์บี้เคานตี้ 3-3 และน่าจะได้เลื่อนชั้นกลับคืนสู่ทีมชุดใหญ่เพื่อมานั่งอยู่ที่ข้างสนามในนัดเยือนนาโปลีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกในวันอังคารที่ 17 กันยายนนี้แถมยังมีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในนัดที่ลิเวอร์พูลต้องออกไปเยือน MK ดอนในศึกคาราบาวคัพรอบที่ 3 ในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้อีกด้วยปีเตอร์ เครา์ยกย่องความโหดของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์หยิบเทียบโรนัลโดปีเตอร์ เครา์อดีตกองหน้าหุ่นเสาโทรเลขของลิเวอร์พูลและทีมชาติอังกฤษออกมายกย่องความเหี้ยมเกรียมในการปิดสกอร์ของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แนวรุกตัวเก่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลปีเตอร์ เครา์ได้ออกมาปกป้องซาลาห์ที่โดนวิจารณ์ถึงความเห็นแก่ตัวในการเล่นโดยเขาได้ยกเอาดาวเตะทีมชาติอียิปต์ไปเปรียบเทียบกับคริสเตียโน โรนัลโดที่คว้าแชมป์ไปถึง 25 รายการใหญ่ตลอดการเล่นที่ผ่านมาเพราะความเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนกับที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์มีนี่แหละโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เริ่มจะเปลี่ยนมาเล่นเพื่อตัวเองมากขึ้นในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมาจุดที่ทำให้เขากลายเป็นแบบนั้นคือจำนวนประตูนั่นแหละปีเตอร์ เครา์แสดงความเห็นแต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายอะไรเลยผมสามารถเห็นสิ่งนั้นได้เหมือนกันกับคริสเตียโน โรนัลโดที่สร้างเวทมนต์มหัศจรรย์เมื่อเล่นเป็นปีแต่เปลี่ยนมาเป็นเพชฌฆาตในยามที่อยู่แดนหน้าตรงกลางเมื่อค่าเฉลี่ยของคุณคือ1ประตูทุกๆ2เกมมาเป็น1ประตูในทุกเกมคุณย่อมต้องการใช้ทุกโอกาสซาลาห์เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกและฟอร์มการเล่นในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลก็เป็นไปได้ด้วยดีเขาจะทำประตูได้มากกว่า20ประตูอีกครั้งซึ่งนั่นเป็นตัวเลขอย่างน้อยนะเขาไม่สามารถก้าวไปถึงตำแหน่งหนึ่งในกองหน้าที่น่ากลัวที่สุดได้หรอกถ้ามาคอยกังวลกับการเลือกจ่ายบอลว่าลูกนี้เขาควรจะจ่ายหรือลูกนี้เขาไม่ควรจะจ่ายปีเตอร์ เครา์อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลและทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์โจโคยกฟิมิโน่เป็นนักเตะที่สำคัญที่สุดของหงส์แดงโจโคอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษและลิเวอร์พูลยกให้โรเบโต ฟิมิโน่คือนักเตะที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลพร้อมชมเจอร์เกน คล็อปเป็นผู้ดึงเอาความสามารถที่ดีที่สุดของเขาออกมาในชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลยูไนเต็ด3-1กองหน้าชาวบราซิเลียนที่ลงมาเป็นตัวสำรองและเปลี่ยนเกมทำคนเดียว2แอสซิสต์โดยเฉพาะแอสซิสต์ที่ทำให้กับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ทะลุไปยิงปิดกล่องนั้นแสดงให้เห็นถึงความสามารถของแข้งรายนี้อย่างแท้จริงทั้งนี้โจโคที่เวลานี้เป็นโค้ชทีมเยาวชนของเชลซีได้แสดงความเห็นในเรื่องนี้กับ BT Sport เขาเป็นนักเตะที่มีความสำคัญที่สุดแล้วกับลิเวอร์พูลแฟนๆและสโมสรแห่งนี้ได้เห็นนักเตะที่วิเศษมาแล้วหลายคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและสิ่งที่ฟิมิโน่ทำนั้นก็กำลังทำให้เขาไปอยู่ตรงนั้นกับคนอื่นๆ50ประตูในฐานะนักเตะบราซิลคนแรกที่ทำได้นั้นและกับสิ่งที่เขาได้ทำเมื่อเขาดึงเอานักเตะคนอื่นๆมาสู่เกมของเขาเป็นนักเตะที่ไม่เห็นตัวเลยเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและวิเศษมากกับการได้ดูเขาเล่นในวันนี้บางครั้งในการเล่นฟุตบอลอาชีพคุณค้นหาผู้จัดการทีมที่เข้ากับคุณรู้จักตัวคุณและช่วยคุณเติบโตในฐานะนักเตะผมคิดว่าเบรเดน โรเจอร์บางทีอาจจะยังไม่เห็นเขาเต็มที่ในจุดนั้นแต่กับเจอร์เกน คล็อปเขามองเห็นอะไรมากกว่าเพราะเขาเองก็เคยเล่นในเยอรมนีมานานและได้เห็นกันและกันและพอพวกเขาได้มาเจอกันที่ลิเวอร์พูลพวกเขาก็ดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดของพวกเขาออกมาได้โจโคอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษและลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์แฟนลิเวอร์พูลคิดว่าฟอร์มการเล่นของโรเบโต ฟิมิโน่ในเกมที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างและคุณประทับใจช็อตไหนมากที่สุดอย่าลืมบอกให้เรารู้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ
และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเราอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวันวันละ3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับและฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจคุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับขอบคุณครับ